เคยสังเกตไหมว่าในเช้าวันที่ฝนตกหนักจนรถติดยาวเหยียดบนถนนสายเดียวกันมีคนสองคนนั่งอยู่ในรถคนละคันเผชิญหน้ากับความล่าช้าแบบเดียวกันอากาศภายนอกเหมือนกันและเข็มนาฬิกาที่เคลื่อนไปข้างหน้าก็ทำหน้าที่ของมันอย่างเที่ยงตรงคนหนึ่งทุบพวงมาลัยด้วยความเดือดดาลลมหายใจถี่กระชั้นหัวใจเต้นแรงด้วยความรู้สึกว่าชีวิตกำลังถูกทำลายลงในเช้าวันใหม่ขณะที่อีกคนหนึ่งเอนหลังพิงเบาะเปิดเพลงเบาๆสังเกตสายฝนที่ไหลผ่านกระจกแม้จะรู้ว่าตนเองกำลังจะไปสายและมีงานสำคัญรออยู่แต่ภายในใจกลับมีความสงบอย่างน่าประหลาดคำถามที่ชวนให้หยุดคิดคือหากความทุกข์เกิดจากเหตุการณ์ภายนอกจริงเหตุใดสิ่งแวดล้อมที่เหมือนกันทุกประการจึงสร้างแรงสั่นสะเทือนในใจของมนุษย์สองคนได้ไม่เท่ากันยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องมืดมาสว่างไปพื้นที่ที่เราจะมาร่วมเดินทางและแกะรอยความจริงของชีวิตไปด้วยกันเรามักเชื่อกันว่าความทุกข์เป็นผลลัพธ์โดยตรงจากสิ่งที่เกิดขึ้นเราทุกข์เพราะรถติดทุกข์เพราะคนรักทิ้งไปทุกข์เพราะคำพูดที่ไม่เข้าหูหรือทุกข์เพราะความสูญเสียเราจึงใช้เวลาทั้งชีวิตหมดไปในการพยายามจัดการเหตุการณ์ภายนอกวิ่งวุ่นแก้ไขผู้คนเปลี่ยนแปลงสิ่งแวดล้อมและสร้างหลักประกันมากมายเพื่อให้โลกหมุนไปในทิศทางที่ต้องการแต่ยิ่งเราพยายามควบคุมเท่าไหร่เราก็พบว่าความทุกข์ไม่ได้ลดน้อยลงเลยราวกับว่าเรากำลังต่อสู้กับเงาในกระจกที่ไม่มีวันเอาชนะได้พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงชี้แนะให้เรามองไปที่เหตุการณ์ภายนอกเหล่านั้นเลยเมื่อตรัสถึงต้นตอของความทุกข์แต่ทรงหันแสงแห่งการพิจารณากลับเข้ามาสู่พื้นที่ที่ใกล้ตัวที่สุดทว่ากลับเป็นพื้นที่ที่คนส่วนใหญ่หลงลืมและมองข้ามไปมากที่สุดนั่นคือสิ่งที่จิตของเราเข้าไปยึดถือเอาไว้ลองนึกภาพตามง่ายๆหากมีแก้วน้ำใบหนึ่งตั้งอยู่บนโต๊ะแก้วน้ำใบนั้นไม่ได้มีความหนักหรือความเบาในตัวมันเองมันเป็นเพียงวัตถุชิ้นหนึ่งที่มีอยู่ตามธรรมชาติความหนักไม่ได้เริ่มต้นเมื่อแก้วถูกวางอยู่ตรงนั้นแต่ความหนักจะเกิดขึ้นทันทีในวินาทีที่มีมือข้างหนึ่งยื่นไปกำแก้วใบนั้นขึ้นมายิ่งกำแน่นเท่าไหร่ความปวดร้าวก็ยิ่งแผ่ซ่านไปตามข้อมือและแขนมากเท่านั้นสิ่งที่ทำให้เราทรมานไม่ใช่การมีอยู่ของแก้วน้ำใบนั้นแต่คืออาการที่มือยังไม่ยอมปล่อยมันลงในทำนองเดียวกันเหตุการณ์ในชีวิตก็เหมือนแก้วน้ำใบนั้นมันเกิดขึ้นตั้งอยู่และแปรเปลี่ยนไปตามเงื่อนไขของโลกแต่ใจของเราต่างหากที่ยื่นมือที่มองไม่เห็นออกไปยึดวิ่งไปแบกและนึกไปเองว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องครอบครองความลึกลับที่น่าสนใจคือจิตเข้าไปยึดอะไรในวินาทีที่เผชิญหน้ากับโลกภายนอกพระพุทธองค์ทรงสรุปความจริงข้อนี้ไว้อย่างสั้นกระชับทว่ากินความลึกซึ้งถึงโครงสร้างทั้งหมดของชีวิตทรงชี้ให้เห็นว่าสิ่งที่มนุษย์เข้าไปยึดถือว่าเป็นตัวตนเป็นเราเป็นของเรานั้นประกอบขึ้นจากสภาวธรรม5ประการที่เรียกว่าขันธ์ห้าและเมื่อใดก็ตามที่จิตเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งเหล่านี้ขันธ์ห้าเหล่านั้นย่อมได้ชื่อว่าอุปาทานขันธ์คือขันธ์ที่เป็นที่ตั้งแห่งความยึดมั่นซึ่งพระองค์ตรัสว่าสังคิเตนะปัญจุปาทานขันธาทุกขาโดยย่ออุปทานขันธ์ทั้ง5เป็นตัวทุกข์มนุษย์ส่วนใหญ่ใช้เวลาทั้งชีวิตเพื่อเรียนรู้เรื่องราวของโลกภายนอกเราศึกษาดวงดาวศึกษาเทคโนโลยีศึกษาพฤติกรรมของคนอื่นแต่เรากลับรู้จักสิ่งที่เรียกว่าตัวเราเองน้อยที่สุดเราไม่เคยรู้เลยว่าทุกครั้งที่ตาเห็นรูปหูได้ยินเสียงหรือใจคิดอะไรบางอย่างขึ้นมานั้นมีกลไกลับๆบางอย่างทำงานอยู่เบื้องหลังเสมอกลไกนั้นทำหน้าที่เปลี่ยนธรรมชาติที่ว่างเปล่าให้กลายเป็นเรื่องราวที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวดหากเราเปรียบตนเองเป็นนักสืบที่กำลังตามรอยคดีความทุกข์ที่เกิดขึ้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตบทเริ่มแรกนี้คือการมาถึงจุดเกิดเหตุและพบว่าหลักฐานทั้งหมดไม่ได้ตกอยู่นอกบ้านไม่ได้อยู่ที่คนอื่นหรืออยู่ที่โชคชะตาแต่หลักฐานเหล่านั้นถูกซ่อนอยู่ในบ้านหลังนี้ในร่างกายและจิตใจที่กำลังรับรู้สิ่งต่างๆอยู่ในขณะนี้นี่เองลองนึกถึงความทุกข์ครั้งสุดท้ายที่เพิ่งเกิดขึ้นกับเรา
ไม่ว่าจะเป็นความกังวลเล็กๆในใจหรือความโศกเศร้าครั้งใหญ่ถ้าเราค่อยๆวางเรื่องราวของคนอื่นลงชั่วคราววางเหตุการณ์ภายนอกที่ควบคุมไม่ได้ลงชั่วคราวแล้วลองสังเกตเข้ามาข้างในมีสิ่งใดในใจเราที่กำลังกำแน่นอยู่เหมือนมือที่กำแก้วน้ำใดนั้นอยู่หรือไม่บางทีความลับของความทุกข์ที่คนส่วนใหญ่ไม่เคยเห็นนั้นอาจไม่ใช่เรื่องซับซ้อนที่ต้องเดินทางไปค้นหาไกลแสนไกลแต่อยู่ที่การเริ่มหันกลับมาดูอาการของมือที่กำลังกำสิ่งต่างๆเอาไว้โดยที่เราไม่เคยรู้ตัวมาตลอดชีวิตเมื่อเริ่มขยับแว่นขยายเข้ามาใกล้ตัวเพื่อสืบค้นหาต้นตอของความทุกข์เราจะพบกับข้อเท็จจริงประการหนึ่งที่ชวนให้อึดอัดใจนั่นคือธรรมชาติรอบตัวเราไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ก้อนหินสายลมหรือแม้แต่สภาวะแวดล้อมต่างๆล้วนดำเนินไปของมันอย่างนั้นก้อนหินไม่ได้มีหน้าที่ทำความทุกข์ให้ใครและต้นไม้ก็ไม่ได้ผลิใบเพื่อกลั่นแกล้งใครแม้กระทั่งสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นตัวเราที่เรียกว่าขันธ์ห้าซึ่งได้แก่ร่างกายที่กำลังหายใจความรู้สึกสุขทุกข์ความจำได้หมายรู้ความคิดปรุงแต่งและความรู้แจ้งอารมณ์ทางอายตนะทั้ง6ทั้งหมดนี้ก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ทางธรรมชาติที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยตัวขันธ์ห้าเองจึงไม่ใช่ปัญหาและไม่ใช่ตัวการที่คอยฉุดกระชากเราให้เวียนว่ายอยู่ในความเจ็บปวดหากเราพลิกดูบันทึกในประวัติศาสตร์พระอรหันต์ที่พ้นไปจากความทุกข์ทั้งปวงแล้วในตอนที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านก็ยังคงมีร่างกายที่ต้องกินต้องนอนยังมีความรู้สึกร้อนหนาวเมื่อกระทบอากาศยังมีความจำและยังมีการรับรู้ผ่านตาหูจมูกลิ้นกายใจเหมือนกับปุถุชนทุกประการท่านมีขันธ์ห้าและสัตว์โลกทั้งหลายก็มีขันธ์ห้าแต่เหตุใดสิ่งที่เผาไหม้หัวใจของคนธรรมดากลับไม่สามารถสร้างรอยขีดข่วนให้กับใจของพระอรหันต์ได้เลยจุดตัดที่แยกเส้นทางระหว่างผู้ที่ทุกข์ทนกับผู้ที่พ้นทุกข์ไม่ได้อยู่ที่การมีหรือไม่มีขันธ์ห้าแต่อยู่ที่กลไกซ่อนเร้นตัวหนึ่งที่ชื่อว่าอุปาทานลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการหยิบจับหากเราเดินไปเจอท่อนไม้ท่อนหนึ่งวางอยู่บนพื้นดินท่อนไม้ท่อนนั้นก็เป็นเพียงท่อนไม้ตามธรรมชาติมันไม่ได้หนักไม่ได้เบาและไม่ได้สร้างความทับถมให้กับพื้นที่ตรงนั้นเกินกว่าน้ำหนักตัวของมันเองแต่ลองสังเกตดูความรู้สึกในวินาทีที่เราก้มลงไปเอามือทั้งสองข้างช้อนท่อนไม้นั้นขึ้นมาแบกไว้บนบ่าในพริบตาที่ออกแรงยกความหนักแสนสาหัสจะแล่นปราดเข้าสู่ร่างกายทันทียิ่งเราแบกเดินไปไกลเท่าไหร่ความเหนื่อยล้าก็ยิ่งทวีคูณท่อนไม้ไม่ได้เปลี่ยนน้ำหนักของมันเลยแต่อาการแบกของเราต่างหากที่สร้างความทรมานขึ้นมาคำว่าอุปาทานในความหมายที่ลึกซึ้งที่สุดก็คืออาการที่ใจยื่นมือที่มองไม่เห็นออกไปหยิบเอาธรรมชาติที่ผ่านมาผ่านไปเข้ามาแบกไว้ปัญหามันอยู่ตรงความขัดแย้งลึกๆในใจมนุษย์เราอยากมีความสงบอยากหมดความกังวลแต่ในขณะเดียวกันทุกครั้งที่มีเรื่องราวเกิดขึ้นเราก็กลับเลือกที่จะก้มลงไปแบกท่อนไม้นั้นขึ้นมาทันทีโดยไม่รู้ตัวเรารู้ว่าการแบกมันเหนื่อยแต่เราก็ยังกลัวที่จะวางมันลงเพราะลึกๆแล้วเราเข้าใจผิดไปว่าถ้าเราไม่แบกมันไว้สิ่งนั้นจะสูญหายไปหรือเราจะสูญเสียการควบคุมนี่คือนิทรรศการแห่งความลวงตาที่จิตสร้างขึ้นมันทำให้เราเชื่อว่าวิธีการจัดการกับความเหนื่อยคือการพยายามเดินหาท่อนไม้ที่เบากว่าหรือพยายามปรับเปลี่ยนท่าแบกให้สบายขึ้นแทนที่จะมองเห็นความจริงอย่างเรียบง่ายว่าความทุกข์จะยุติลงทันทีเมื่อเราแค่คลายมือและปล่อยให้ท่อนไม้กลับไปอยู่บนพื้นตามเดิมตราบใดที่เรายังมองไม่เห็นอาการแอบหยิบแอบแบกของใจตัวเองเราก็ย่อมต้องเดินทางต่อไปในฐานะนักแบกโลกผู้โดดเดี่ยวลองสังเกตอาการภายในใจในขณะนี้ดูชั่วครู่ร่างกายที่นั่งอยู่ความรู้สึกที่กำลังเกิดขึ้นหรือความคิดที่กำลังแล่นอยู่ในหัวสิ่งเหล่านั้นกำลังดำเนินไปตามธรรมชาติของมันหรือใจเรากำลังทำหน้าที่เป็นผู้แบกพวกมันไว้กันแน่เมื่อเรายอมรับความเป็นจริงในเบื้องต้นแล้วว่าความทุกข์ไม่ได้ลอยมาจากฟากฟ้าและไม่ได้เกิดขึ้นเพราะความใจร้ายของโลกภายนอกแต่เริ่มนับหนึ่ง
ในวินาทีที่ใจของเรายื่นมือออกไปแบกรับบางสิ่งเอาไว้คำถามสำคัญที่เสมือนปมปริศนาชิ้นถัดไปในกระบวนการสืบสวนนี้ก็คือแล้วกลไกการแบกนั้นเริ่มต้นขึ้นอย่างไรในชีวิตประจำวันในค่ำคืนหนึ่งที่ท้องฟ้ามืดสนิทหากมีเสียงวัตถุบางอย่างตกลงกระทบหลังคาบ้านอย่างรุนแรงความรู้สึกแรกที่เกิดขึ้นมักจะเป็นความสะดุ้งตกใจตามมาด้วยความกระสับกระส่ายและหยิบฉวยเอาความกังวลใจมาแบกไว้ทันทีหากเรามองเหตุการณ์นี้อย่างผิวเผินเราอาจสรุปง่ายๆว่าเสียงดังบนหลังคาคือสาเหตุที่ทำให้เราเป็นทุกข์แต่ถ้าเราค่อยๆส่องกล้องขยายเปิดดูแผงวงจรภายในจิตใจในวินาทีนั้นเราจะพบกลไกที่ซับซ้อนและดำเนินไปอย่างรวดเร็วเป็นทอดๆกลไกนี้เริ่มต้นจากการที่หูไปกระทบเข้ากับคลื่นเสียงปรากฏการณ์ของการเชื่อมต่อระหว่างประสาทสัมผัสกับโลกภายนอกนี้คือสิ่งที่เราเรียกว่าผัสสะมันเป็นเพียงจุดตัดตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเฉยๆโดยยังไม่มีความหมายใดๆทั้งสิ้นแต่ทันทีที่ผัสสะทำงานระบบภายในจะส่งสัญญาณถัดไปเพื่อแปลผลการกระทบนั้นกลายเป็นความรู้สึกซึ่งอาจจะเป็นความเฉยๆความสบายใจหรือความไม่สบายใจที่บีบคั้นสภาวะที่ใจเข้าไปเสวยรสของการกระทบนี้เรียกว่าเวทนาทว่าเรื่องราวน่าจะจบลงตรงนั้นตามธรรมชาติของมันคือมีเสียงเกิดขึ้นมีความรู้สึกไม่สบายใจปรากฏแล้วทุกอย่างก็ดับไปทว่าปมขัดแย้งลึกๆในใจของมนุษย์มักไม่ยอมปล่อยให้กระบวนการสิ้นสุดลงอย่างเรียบง่ายทันทีที่มีความรู้สึกบีบคั้นหรือความไม่สบายใจเกิดขึ้นใจจะเกิดปฏิกิริยาต่อต้านขัดขืนและดิ้นรนเพื่อจะพ้นไปจากความรู้สึกนั้นหรือในทางกลับกันหากเป็นการกระทบที่พึงใจใจก็เกิดความอยากที่จะกอดรัดสภาวะนั้นเอาไว้ให้ยาวนานที่สุดแรงขับเคลื่อนที่เต็มไปด้วยความดิ้นรนทะยานอยากนี้คือตัณหาเมื่อมีความดิ้นรนอยากจะได้มาหรืออยากจะผลักไสแรงเหวี่ยงนั้นจะส่งต่อไปยังขั้นตอนสำคัญที่จะเปลี่ยนสภาวะธรรมชาติให้กลายเป็นภาระหนักอึ่งนั่นคืออาการที่ใจกระโจนเข้าไปยึดมั่นถือมั่นพยายามเข้าไปควบคุมครอบครองและปักป้ายประกาศว่าสิ่งนี้ต้องเป็นไปตามความต้องการของฉันอาการล้อมรั้วแสดงความเป็นเจ้าของนี้คืออุปาทานและในพริบตาที่อุปทานทำงานพื้นที่ภายในใจที่เคยว่างเปล่าจะถูกเนรมิตให้กลายเป็นโลกแห่งความสมมุติหรือที่เรียกว่าภพขึ้นมาทันทีเป็นภพของคนที่กำลังหวาดกลัวภพของคนที่กำลังโกรธหรือภพของคนที่กำลังพยายามปกป้องอะไรบางอย่างจุดเปลี่ยนที่พลิกผันให้วงจรรูปธรรมธรรมชาติต้องกลายเป็นความทุกข์ที่ทับถมไม่ใช่ตัวเสียงและไม่ใช่ความรู้สึกร้อนหนาวที่เกิดขึ้นแต่คือการเกิดขึ้นของคำสั้นๆคำเดียวที่ทรงอิทธิพลที่สุดในโลกภายในคำว่าของฉันหากเสียงดังนั้นเกิดขึ้นบนหลังคาบ้านหลังอื่นที่อยู่ห่างไกลแสนไกลใจของเราอาจจะรับรู้เพียงแค่ผัสสะและเวทนาจางๆแล้วก็ปล่อยผ่านไปโดยไม่มีความทุกข์ใดๆร่วมด้วยเลยเหตุผลที่เป็นเช่นนั้นไม่ใช่เพราะเสียงในระยะไกลเบากว่าแต่เป็นเพราะใจไม่ได้ส่งอุปทานเข้าไปล้อมรั้วว่านั่นคือหลังคาของฉันความปลอดภัยของฉันหรือความสงบของฉันทุกข์ไม่ได้เกิดเพราะเสียงดังแต่เกิดเพราะมีผู้เป็นเจ้าของเสียงนั้นเกิดขึ้นในใจความจริงอันน่าประหลาดที่พระพุทธองค์ทรงเปิดเผยให้เราเห็นผ่านกระบวนการที่เรียกว่าปฏิจจสมุปบาทนี้คือการชี้ให้เห็นว่าความทุกข์ไม่ได้จับเจ้ารอเราอยู่ก่อนแล้วในโลกภายนอกแต่มันเป็นสิ่งที่เราขยันประกอบสร้างมันขึ้นมาทุกๆวินาทีผ่านลำดับขั้นของการรับรู้สู่การยึดถือเรามักบ่นว่าเราเหนื่อยเหลือเกินกับการต้องใช้ชีวิตในโลกที่วุ่นวายใบนี้แต่ถ้าเราลองหยุดนิ่งและสังเกตดูดีๆบางทีสิ่งที่ทำให้เราหมดแรงไม่ใช่ระยะทางของถนนที่ยาวไกลหรือภาระหน้าที่อันล้นมือแต่อยู่ที่กลไกอัตโนมัติภายในใจที่คอยยื่นมือออกไปปักป้ายคำว่าของฉันลงในทุกๆสิ่งที่เดินผ่านเข้ามาในชีวิตของเราโดยที่เราไม่เคยรู้เท่าทันมันเลยแม้แต่ครั้งเดียว
เมื่อมองลอดหน้าต่างออกไปในเช้าวันใหม่สิ่งแรกที่เรามักสัมผัสได้คือแสงแดดอ่อนๆที่อาบไปทั่วบริเวณหรือความรู้สึกเย็นสบายของลมที่พัดผ่านผิวหนังปรากฏการณ์ของโลกทางกายภาพทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นต้นไม้ตึกรามบ้านช่องหรือแม้แต่ร่างกายที่กำลังนั่งอ่านสภาวธรรมอยู่นี้คือสิ่งที่เราคุ้นเคยและใช้ชีวิตอยู่ด้วยในทุกวินาทีแต่เคยสังเกตไหมว่าในบรรดาสิ่งต่างๆที่เรามองเห็นทั้งหมดมีสิ่งหนึ่งที่จิตใจให้ความสำคัญเป็นพิเศษและแยกมันออกจากธรรมชาติส่วนอื่นอย่างเด็ดขาดสิ่งนั้นคือรูปหรือร่างกายหลังนี้พระพุทธองค์ทรงอธิบายว่ารูปคือสิ่งสลายไปเพราะปัจจัยที่ขัดแย้งกันเช่นความร้อนและความเย็นมันเป็นเพียงการประชุมกันของธาตุตามธรรมชาติที่มีความแปรปรวนอยู่เป็นนิดร่างกายนี้ไม่ได้มีความรู้สึกนึกคิดในตัวเองมันทำหน้าที่ของมันเหมือนต้นไม้หรือก้อนหินที่ต้องแก่เจ็บและผุพังไปตามกาลเวลาแต่ความขัดแย้งในใจของมนุษย์มักจะเริ่มต้นขึ้นเมื่อมีการปักป้ายประกาศว่าร่างกายนี้คือตัวเราลองนึกภาพตามสัญชาตญาณลึกๆของใจในวินาทีที่เราสังเกตเห็นริ้วรอยแรกบนใบหน้าหรือเมื่อเส้นผมเริ่มเปลี่ยนเป็นสีขาวความรู้สึกที่เกิดขึ้นในใจมักจะไม่ใช่แค่การรับรู้ปรากฏการณ์ธรรมชาติเหมือนตอนที่เราเห็นใบไม้แห้งร่วงหล่นจากต้นแต่มันแฝงไปด้วยความหวั่นไหวความปฏิเสธและความกลัวที่ซ่อนอยู่ลึกๆเรากลัวความแก่กลัวความเจ็บป่วยกลัวความสูญเสียความงามหรือแม้แต่กระทั่งกลัวความตายที่กำลังคืบเข้ามาคำถามชวนใคร่ครวญคือทำไมเราจึงต้องกลัวและเป็นทุกข์กับสิ่งที่เป็นไปตามธรรมชาติขนาดนั้นเหตุผลไม่ได้อยู่ที่ตัวริ้วรอยหรืออยู่ที่ความเสื่อมสลายของสังขารภายนอกแต่อยู่ที่อาการของจิตใจที่เข้าไปสร้างพื้นที่เสมือนจริงเป็นคุกแห่งรูปขึ้นมาล้อมขังตัวเองไว้คุกหลังนี้สร้างขึ้นจากอิฐที่ชื่อว่าความคาดหวังและฉาบด้วยปูนที่ชื่อว่าอุปทานยิ่งเราพยายามวิ่งหาวิธีการเหนี่ยวรั้งความหนุ่มสาวยิ่งพยายามปกป้องสถานะทางกายภาพนี้ไว้แน่นหนาเท่าไหร่เรากลับยิ่งรู้สึกเหมือนนักโทษที่กำลังจับจ้องมองดูกำแพงคุกที่ค่อยๆปริร้าวลงไปทุกวันด้วยความหวาดผวาเราอยากให้ร่างกายนี้เที่ยงแท้อยากให้มันเชื่อฟังและคงอยู่ตามใจปรารถนาแต่ร่างกายกลับทำหน้าที่รายงานความจริงอันโหดร้ายว่ามันไม่เคยอยู่ในอำนาจการควบคุมของใครอย่างแท้จริงความทุกข์แสนสาหัสจึงไม่ได้เกิดจากการที่ร่างกายแปรเปลี่ยนไปแต่เกิดจากการที่ใจยังไม่ยอมรับว่ารูปนี้เป็นเพียงทรัพย์สินของโลกที่ใจหยิบยืมมาใช้ชั่วคราวไม่ใช่เจ้าของที่แท้จริงลองทอดสายตามองดูมือทั้งสองข้างของตนเองในขณะนี้ดูสักครู่ปล่อยให้ความรู้สึกนึกคิดเงียบลงแล้วสังเกตผิวหนังและข้อนิ้วเหล่านั้นอย่างที่มันเป็นสิ่งนี้คือเราจริงๆหรือเป็นเพียงรูปธรรมตามธรรมชาติที่กำลังแสดงความจริงของไตรลักษณ์ให้เราดูในทุกลมหายใจเข้าออกโดยที่ใจต่างหากที่ยังคงกอดรัดและแบกมันไว้ราวกับว่าเป็นสิ่งที่จะอยู่กับเราตลอดไปเมื่อตื่นนอนขึ้นมาในเช้าวันหนึ่งสิ่งแรกที่มักแล่นเข้ามาในใจก่อนที่ดวงตาจะปรับรับแสงแดดเสียด้วยซ้ำคือคำถามลึกลับที่ขับเคลื่อนชีวิตของเราอยู่ตลอดเวลาวันนี้เราจะมีความสุขจากอะไรและเราจะหลบหลีกจากความทุกข์หรือเรื่องปวดหัวในวันได้อย่างไรเราทุกคนต่างใช้ชีวิตอยู่ภายใต้ข้อตกลงที่ไม่ได้เขียนไว้ข้อหนึ่งนั่นคือการออกวิ่งไล่ตามหาสิ่งที่เรียกว่าความสุขและทำทุกวิถีทางเพื่อผลักไสสภาวะที่เรียกว่าความทุกข์ออกไปให้ห่างจากตัวมากที่สุดเมื่อได้กินอาหารอร่อยได้ยินคำชมหรือได้รับความสะดวกสบายใจจะพองฟูและรู้สึกว่านี่คือเป้าหมายของชีวิตแต่พอต้องเผชิญกับความผิดหวังความป่วยไข้หรือความไม่สมปรารถนาใจจะหดห่อและดิ้นรนราวกับกำลังถูกลงโทษแต่เคยสังเกตไหมว่ายิ่งเราขยับเข้าใกล้ความสุขเท่าไหร่ลึกๆในใจกลับยิ่งมีความกลัวแฝงตัวหนาแน่นขึ้นเท่านั้นสภาวะอารมณ์ทั้งหมดนี้ไม่ว่าจะเป็นสุขทุกข์หรือความเฉยๆทางพระพุทธศาสนาเรียกว่าเวทนาซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้ามันเป็นเพียงปฏิกิริยาตามธรรมชาติที่เกิดขึ้นเมื่อมีการกระทบระหว่างอายตนะภายในกับโลกภายนอก
เหมือนคลื่นน้ำทะเลที่ม้วนตัวเข้าหาฝั่งแล้วก็สลายตัวไป ไม่มีคลื่นลูกไหนที่สามารถตั้งมั่นอยู่บนหาดทรายได้ตลอดกาลแต่ปัญหาและความทุกข์ที่แท้จริงไม่ได้อยู่ที่การมีอยู่ของเวทนาเหล่านั้นแต่อยู่ที่อาการของใจที่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นจนกลายเป็นยึดเวทนาลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการแสวงหาหากเราเป็นนักโทษคนหนึ่งที่ถูกกักขังไว้ในห้องโถงกว้างและสังเกตเห็นเงาของนกที่บินผ่านหน้าต่างทอดยาวลงมาบนพื้นเงานั้นงดงามและวูบวาบจนเราเกิดความรู้สึกอยากครอบครองเราจึงเริ่มออกวิ่งไล่ตะครุบเงานั้นบนพื้นห้องทุกครั้งที่มือสัมผัสโดนความมืดของเงาเราทึกทักเอาเองว่าเราได้ครอบครองมันแล้วแต่เพียงเสี้ยววินาทีนกก็บินผ่านไปเงาบนพื้นวับหายและทิ้งให้เราเหลือแต่เพียงความว่างเปล่ากับรอยถลอกบนฝ่ามือแทนที่จะหยุดคิดเรากลับเลือกที่จะยืนรอคอยเงาลูกใหม่และออกวิ่งไล่ตะครุบมันซ้ำแล้วซ้ำเล่ายิ่งวิ่งก็ยิ่งเหนื่อยล้ายิ่งเหนื่อยล้าก็ยิ่งทวีความทุรนทุรายนี่คือภาพสะท้อนของการยึดเวทนาในชีวิตจริงเราไม่ได้กำลังอยู่กับความสุขจริงๆแต่เรากำลังติดสุขและวิ่งไล่ตามเงาของความสุขที่ดับไปแล้วในอดีตในขณะเดียวกันความกลัวทุกข์ก็ทำให้เรากลายเป็นคนขวัญอ่อนที่คอยหวาดระแวงว่าความสุขในมือจะหลุดลอยไปเมื่อไหร่ความสุขที่ปนไปด้วยความระแวงจึงไม่เคยเป็นความสงบที่แท้จริงได้เลยเราอยากให้ความสุขเที่ยงแท้แต่อาการของเวทนากลับแสดงความจริงอย่างตรงไปตรงมาว่ามันเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ต้องดับไปเป็นธรรมดาความทุกข์ที่ทับถมใจในฐานะนักวิ่งไล่เงาจึงไม่ได้เกิดจากการที่ความสุขนั้นหายไปแต่เกิดจากกลไกของใจที่พยายามจะล้อมรั้วกักขังสิ่งที่ลื่นไหลเหมือนสายน้ำให้กลายเป็นสิ่งแข็งทื่อที่มั่นคงถาวรตามใจปรารถนาลองสังเกตความรู้สึกที่กำลังปรากฏอยู่ในใจขณะนี้ดูชั่วครู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกเพลินลื่นไหลหรือความรู้สึกอึดอัดเหนื่อยล้าเบาๆความรู้สึกเหล่านั้นเป็นสิ่งที่เราต้องกระโจนเข้าไปจัดการวิ่งหาหรือวิ่งหนีหรือพวกมันเป็นเพียงปรากฏการณ์ธรรมชาติที่กำลังกระเพื่อมขึ้นและลงตามเหตุปัจจัยโดยมีใจทำหน้าที่เพียงแค่รับรู้โดยไม่จำเป็นต้องแปลงสภาวะตัวเองไปเป็นนักโทษที่วิ่งไล่เงาอย่างไม่รู้จบสิ้นเมื่อค่ำคืนคืบคลานเข้ามาแล้วทุกอย่างรอบตัวเริ่มเงียบสงบลงหลายคนมักพบว่าโลกภายในกลับขยายตัวใหญ่ขึ้นอย่างน่าประหลาดใจเสียงฝีเท้าของผู้คนภายนอกจางหายไปแล้วแต่อัลบั้มภาพฉายความทรงจำเก่าๆในใจกลับถูกเปิดขึ้นมาทำหน้าที่ของมันอย่างแข็งขันภาพเหตุการณ์ที่เคยถูกคนอื่นทำให้เจ็บช้ำน้ำใจคำพูดถากถางในอดีตหรือความผิดพลาดที่เราเคยทำลงไปแล้วนึกเสียใจมาจนถึงทุกวันนี้สิ่งเหล่านั้นมักพากันหลั่งไหลกลับเข้ามาราวกับว่าเหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเมื่อไม่กี่นาทีที่ผ่านมาทั้งที่ในความเป็นจริงเรื่องราวเหล่านั้นได้จบลงและผ่านพ้นไปแล้วนับปีหรืออาจจะนับ10 ปีมีคำถามหนึ่งที่ชวนให้เราหยุดคิดในฐานะผู้ร่วมเดินทางสำรวจใจในวินาทีที่ความเจ็บปวดหรือความแค้นปะทุขึ้นมากลางดึกอะไรคือสิ่งที่กำลังทำร้ายเราอยู่กันแน่คนคนนั้นที่เคยทำร้ายเราในอดีตเขากำลังยืนอยู่ตรงหน้าเราในห้องนอนตอนนี้จริงๆหรือเป็นเพียงเงาร่างบางอย่างที่ใจเราสร้างขึ้นมาหลอกตัวเองสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่นี้คือการทำงานของธรรมชาติกลุ่มหนึ่งที่เรียกว่าสัญญาหมายถึงความจำได้หมายรู้สัญญาทำหน้าที่เหมือนช่างบันทึกภาพคอยปักป้ายและจดจำว่าสิ่งนี้เรียกว่าอะไรเสียงแบบนี้คืออะไรและเคยเกิดอะไรขึ้นบ้างในชีวิตมันเป็นระบบฐานข้อมูลตามธรรมชาติที่จำเป็นมากสำหรับการมีชีวิตของรูปนามถ้าไม่มีสัญญาเราจะไม่รู้เลยว่าไฟนั้นร้อนหรือสิ่งไหนคือน้ำดื่มที่ปลอดภัยแต่กลไกที่เปลี่ยนระบบฐานข้อมูลอันเรียบง่ายนี้กลายเป็นกองเพลิงเผาใจคืออาการที่ใจกระโจนเข้าไปล้อมรั้วและยึดสัญญาลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการบันทึกร่องรอยถ้าเรามีกระดาษสีขาวแผ่นหนึ่งแล้วมีหมึกสีดำหยดลงไปตรงกลางแผ่นรอยหมึกนั้นเมื่อแห้งแล้วก็เป็นเพียงโมเลกุลของสีที่เกาะอยู่บนเส้นใยกระดาษมันไม่ได้มีเจตนาจะทำลายกระดาษและไม่ได้มีเจตนาจะสร้างความเจ็บปวดให้ใครแต่ลองสังเกตอาการของใจเราที่เฝ้าจ้องแต่รอยหมึกดำจุดนั้นไม่วางตาทุกครั้งที่มองใจจะเกิดความรู้สึกยอมรับไม่ได้พยายามเอานิ้วไปขูดไปเกาหวังจะให้รอยหมึกนั้นหายไป
ยิ่งเราออกแรงขูดลบมากเท่าไหร่เนื้อกระดาษรอบๆก็ยิ่งถลอกปลอกเปิกและเสียหายลามเป็นวงกว้างกระดาษไม่ได้พังเพราะหยดหมึกในวันนั้นแต่กำลังพังทลายลงเพราะความพยายามจะย้อนกลับไปแก้ไขอดีตที่แก้ไขไม่ได้ของมือเราในวันนี้นี่คือภาพสะท้อนของการยึดมั่นในความทรงจำจิตใจของเราขยันสร้างตัวฉันในอดีตขึ้นมาซ้ำแล้วซ้ำเล่าสัญญาทำหน้าที่ขุดเอาภาพบาดแผลทางใจเก่าๆขึ้นมาวางแล้วอุปาทานก็เข้าไปคว้าหมับปักป้ายแสดงความเป็นเจ้าของว่านี่คือความแค้นของฉันความสูญเสียของฉันหรือความอายุติธรรมที่ฉันได้รับเมื่อเราสถาปนาตนเองขึ้นมาเป็นผู้แบกรับอดีตเราจึงกลายเป็นนักโทษที่ยอมให้กำแพงคุกที่มองไม่เห็นที่สร้างขึ้นมาจากความทรงจำขังเราไว้ไม่ให้ออกไปสัมผัสกับความอิสระของปัจจุบันขณะได้เลยเราอยากให้ภาพจำในวันวานละมุนละไมหรือเลือนหายไปตามใจสั่งแต่ธรรมชาติของสัญญากลับทำหน้าที่ของมันอย่างซื่อสัตย์คือมีเหตุปัจจัยให้จำมันก็จำมีเหตุปัจจัยให้ลืมมันก็ลืมมันแปรปรวนและไม่อยู่ในอำนาจของใครความทุกข์ที่ทับถมใจในค่ำคืนอันเงียบสงัดนั้นจึงไม่ได้เกิดจากการที่สัญญาก้อนนั้นผุดขึ้นมาแต่เกิดจากอาการที่ใจยังคงเอามือไปกำรอยหมึกเก่าเอาไว้แน่นแล้วทรมานตัวเองด้วยความคิดว่าอดีตควรจะเป็นอย่างอื่นที่ไม่ใช่แบบที่เป็นอยู่ลองสังเกตสภาวะในใจขณะนี้ดูชั่วครู่มีภาพจำเรื่องราวของใครหรือเหตุการณ์ไหนที่กำลังลอยขึ้นมาในความคิดบ้างไหมเรื่องราวเหล่านั้นกำลังเกิดขึ้นจริงในพื้นที่ตรงนี้หรือมันเป็นเพียงเงาอดีตที่ผ่านมาตามธรรมชาติของระบบความจำโดยที่ใจเราต่างหากที่ต้องคอยระวังไม่ให้เผลอยื่นมือออกไปคว้าเอาหยดหมึกแห้งๆก้อนนั้นกลับมาแบกไว้อีกครั้งเมื่อเรายอมรับความทรงจำและบาดแผลในอดีตเป็นเพียงข้อมูลเก่าที่ผ่านเข้ามาให้รับรู้ปริศนาชิ้นถัดไปที่ลึกซึ้งและแนบเนียนกว่านั้นจะเริ่มทำงานทันทีในรูปของความคิดความเห็นและเหตุผลสารพัดที่เราหยิบยกขึ้นมาอธิบายโลกรอบตัวเคยสังเกตไหมว่าในวันเดียวกันที่มีแดดจัดจนอากาศร้อนอบอ้าวคนสองคนมองออกไปนอกหน้าต่างด้วยความรู้สึกที่ต่างกันอย่างสุดขั้วคนหนึ่งหงุดหงิดใจพร้อมกับคิดว่าทำไมสภาพอากาศถึงแย่และน่าอึดอัดจังเลยขณะที่อีกคนกลับรู้สึกยินดีพลางคิดว่าแดดแรงแบบนี้เหมาะกับการซักผ้าและทำความสะอาดบ้านที่สุดหากเรามองด้วยความคุ้นชินเราอาจคิดว่าความร้อนของแสงแดดคือตัวการที่สร้างความขุ่นมัวหรือความพึงใจแต่ถ้าเราลองหยุดนิ่งและสังเกตลงไปในเสี้ยววินาทีนั้นแสงแดดไม่ได้เปลี่ยนความเข้มข้นของมันเลยแต่มันถูกส่องต่อเข้าสู่โรงงานปรุงแต่งภายในใจที่ทำหน้าที่ผสมผสานความเชื่อมุมมองและค่านิยมส่วนตัวเข้าไปเพื่อคลอดผลผลิตออกมาเป็นชุดความคิดที่ระบุว่าสิ่งนี้ถูกหรือผิดสิ่งนี้ดีหรือแย่กลไกการปรุงแต่งความคิดและเจตนาเหล่านี้ทางพุทธศาสนาเรียกว่าสังขารซึ่งเป็นหนึ่งในขันธ์ห้าสังขารธรรมทำหน้าที่เหมือนวาทยากรที่คอยควบคุมและปรุงแต่งจิตใจให้เป็นไปต่างๆนานามันสร้างความเห็นสร้างอัตลักษณ์และสร้างกรอบความเชื่อขึ้นมาเพื่อจำกัดความสิ่งที่เราเผชิญตัวระบบความคิดนี้เองเป็นเพียงกระบวนการธรรมชาติที่เกิดและดับไปตามเหตุปัจจัยไม่ต่างจากลมที่พัดผ่านใบไม้ทว่าความทุกข์ที่บีบคั้นหัวใจมนุษย์อย่างแท้จริงมักเกิดขึ้นเมื่อใจเกิดอาการยึดสังขารหรือการเข้าไปยึดมั่นว่าสิ่งที่ตนเองคิดขึ้นมานั้นคือความจริงแท้แน่นอนลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการมองโลกหากเราสวมแว่นตาสีดำเข้มคู่หนึ่งไว้ตั้งแต่ลืมตาตื่นโดยที่เราหลงลืมไปเสียสนิทว่าเรากำลังสวมแว่นนั้นอยู่เมื่อเรามองออกไปเห็นสนามหญ้าเป็นสีคล้ำครึ้มเราจะเริ่มทุ่มเถียงกับคนรอบข้างอย่างเอาเป็นเอาตายว่าสนามหญ้าแห่งนี้กำลังแห้งเหี่ยวและหม่นหมองยิ่งมีคนพยายามบอกว่าหญ้ายังเขียวขจีเรายิ่งรู้สึกโกรธและอึดอัดใจเพราะในสายตาของเรามันเป็นสีคล้ำจริงๆเราไม่ได้ทุกข์เพราะสนามหญ้าแปรเปลี่ยนไปแต่เรากำลังทุกข์และเหนื่อยล้าเพราะเรายึดถือเอาสีของเลนส์แว่นตาเป็นความจริงของโลกภายนอกนี่คือกลลวงของการยึดติดในความคิดและความเห็นจิตใจของเรามักหลงเชื่ออย่างสนิทใจว่าความคิดของฉันคือความจริงเมื่อเรามีความเชื่อแบบหนึ่ง
มีความเห็นทางการเมืองสังคมหรือแม้แต่ความถูกผิดในความสัมพันธ์แบบหนึ่งเราจะเริ่มสร้างอัตลักษณ์ขึ้นมาปกป้องความเห็นนั้นใครก็ตามที่คิดต่างไปจากเราจะเป็นผู้ที่ทำลายความถูกต้องในโลกของเราทันทีเราอยากให้โลกและผู้คนราบรื่นเที่ยงตรงตามกรอบความคิดของเราที่วางไว้แต่สังขารหรือความคิดกลับแสดงไตรลักษณ์ให้ดูตลอดเวลาว่ามันมีความไม่เที่ยงแปรปรวนและบังคับบัญชาไม่ได้จริงเสมอไปวันนี้เราคิดแบบนี้10 ปีข้างหน้าเราอาจมองกลับมาด้วยความขบขันของความตื้นเขินของตัวเองด้วยซ้ำความทุกข์ที่ทับถมใจจนเกิดการทุ่มเถียงขัดแย้งและแบกรับความถูกผิดไว้จนหนักอึ่งนั้นจึงไม่ได้เกิดจากความจริงของโลกแต่เกิดจากอาการของใจที่ยังไม่เท่าทันแว่นตาของตัวเองและเข้าไปปักป้ายประกาศว่าสิ่งที่ฉันคิดนี้คือตัวตนของฉันและทุกคนต้องยอมรับมันลองสังเกตความเห็นหรือความเชื่อบางอย่างที่กำลังหนาแน่นอยู่ในใจขณะนี้ดูชั่วครู่ไม่ว่าจะเป็นความรู้สึกว่าเรื่องบางเรื่องควรจะเป็นอย่างนั้นหรือคนบางคนควรจะทำอย่างนี้กรอบความคิดเหล่านั้นคือสัจธรรมที่เที่ยงแท้หรือเป็นเพียงระบบสังขารที่ใจปรุงแต่งขึ้นมาชั่วคราวตามภูมิหลังและประสบการณ์โดยที่ใจเราสามารถทำหน้าที่เพียงแค่รับรู้มันโดยไม่จำเป็นต้องแปลงสภาวะตัวเองไปเป็นผู้แบกรับความถูกผิดเหล่านั้นไว้ให้เหนื่อยเปล่าตลอดเวลาเมื่อเราเริ่มมองเห็นแล้วว่าความเห็นความเชื่อและชุดความคิดในหัวเป็นเพียงแผ่นเลนส์ของแว่นตาที่ใจปรุงแต่งขึ้นมาฉายทับโลกภายนอกคดีความของความทุกข์ก็ดูเหมือนจะขยับเข้าใกล้ตัวการสำคัญขึ้นมาอีกชั้นหนึ่งเราอาจจะเริ่มสงสัยว่าหากรูปเวทนาสัญญาและสังขารล้วนเป็นสิ่งผ่านมาและผ่านไปแล้วใครกันแน่ที่เป็นผู้ยืนดูปรากฏการณ์เหล่านั้นใครคือผู้คอยรับรู้ความร้อนหนาวของร่างกายใครคือผู้รับรู้ความสุขความทุกข์ใครคือผู้จำอดีตและใครคือผู้ที่กำลังคิดอยู่ในขณะนี้สัญชาตญาณลึกนึกของเรามักจะให้คำตอบอย่างรวดเร็วว่าก็คือตัวเราที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้อย่างไรล่ะผู้ที่ทำหน้าที่รับรู้ผ่านอายตนะต่างๆทั้งการเห็นการได้ยินการได้กลิ่นการลิ้มรสการสัมผัสทางกายและการรับรู้เรื่องราวทางใจคือสิ่งที่เราเรียกว่าวิญญาณซึ่งเป็นขันธ์สุดท้ายในขันธ์ห้าเกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยอุปมาเป็นเปลวไฟที่ติดขึ้นเมื่อมีเชื้อและดับเมื่อเชื้อหมดปราศจากวิญญาณโลกทั้งใบก็ไม่อาจถูกรับรู้ได้เลยมนุษย์ส่วนใหญ่สามารถปล่อยวางความยึดมั่นในร่างกายหรือความคิดได้เมื่อผ่านการฝึกฝนแต่เมื่อเดินทางมาถึงผู้รับรู้ตัวนี้เรามักจะติดกับดักที่เนียนที่สุดกับดักนั้นคืออาการยึดวิญญาณหรือการทึกทักเอาว่าธาตุรู้ที่กำลังดูโลกอยู่หลังม่านตาหลังนี้คือตัวตนที่แท้จริงของเราลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการจ้องมองหากเรานั่งอยู่ในห้องที่มืดสนิทและมีม่านหมอกบางๆใสๆทอดตัวกั้นอยู่ระหว่างดวงตากับสิ่งของเบื้องหน้าม่านหมอกนั้นใสกระจ่างเสียจนเรามองทะลุไปเห็นแจกันดอกไม้ได้อย่างชัดเจนเนื่องจากมันใสมากเราจึงลืมไปสนิทว่ามีม่านหมอกกั้นอยู่และนึกไปเองว่าเรากำลังสัมผัสกับแจกันนั้นโดยตรงทุกครั้งที่ม่านหมอกกระเพื่อมไหวตามแรงลมภาพของแจกันก็ไหวระยับตามไปด้วยเราจึงทึกทักเอาว่าแจกันนั้นกำลังสั่นไหวและเสื่อมสลายลงได้เราพยายามจะยื่นมือไปประคองแจกันให้ตั้งมั่นทว่ายิ่งเอื้อมมือออกไปเท่าไหร่เรากลับยิ่งพบแต่ความว่างเปล่าและความสับสนเพราะเราแยกไม่ออกว่าสิ่งที่เปลี่ยนแปลงคือวัตถุภายนอกหรือคือม่านหมอกใสที่อยู่ชิดติดตาเรากันแน่นี่คือภาพสะท้อนของการยึดมั่นในวิญญาณอันเป็นอุปทานที่ลึกซึ้งที่สุดใจของเราเผลอปักป้ายคำว่าตัวฉันลงในระบบการรับรู้โดยไม่รู้ตัวเมื่อตากระทบรูปและเกิดการรับรู้ขึ้นมาเราไม่ได้มองเห็นมันเป็นเพียงแค่กระบวนการทางธรรมชาติที่ทำหน้าที่ของมันแล้วดับไปแต่เราแอบเติมคำว่าฉันเป็นผู้เห็นหรือมีฉันซ่อนอยู่หลังความเห็นนั้นเสมอเราจึงพยายามปกป้องผู้รู้ตัวนี้อย่างสุดความสามารถกลัวว่าผู้รู้จะหายไปกลัวว่าจิตจะเสื่อมสลายหรือพยายามทำให้ผู้รู้เที่ยงแท้ถาวรเราอยากให้ธาตุรับรู้นี้คงอยู่เป็นอมตะและเป็นที่พึ่งอันมั่นคงถาวรแต่ระบบวิญญาณกลับรายงานความจริงผ่านรอยต่อของการรับรู้ว่ามันเองก็เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยเช่นกันวิญญาณทางตาก็เกิดขึ้นเฉพาะตอนมีแสงและวัตถุมากระทบพอสิ่งเหล่านั้นจากไป
วิญญาณดวงนั้นก็ดับลงไม่ได้ตั้งอยู่ตลอดกาลความทุกข์ที่ละเอียดและโดดเดี่ยวที่สุดในใจมนุษย์จึงไม่ได้เกิดจากการที่โลกแปรปรวนแต่เกิดจากการที่ใจพยายามจะยึดเอาแผ่นฟิล์มที่สั่นไหวในเครื่องฉายภาพมาเป็นหลักยึดเหนี่ยวขั้นสุดท้ายของชีวิตลองสังเกตสภาวะในใจในขณะนี้ดูชั่วครู่ปล่อยให้ความเงียบทำงานแล้วลองมองหาผู้รู้ที่กำลังฟังเสียงหรืออ่านประโยคเหล่านี้ดูความรู้สึกว่ามีฉันซ่อนอยู่เบื้องหลังการรับรู้นี้เป็นตัวตนที่เที่ยงแท้มั่นคงจริงๆหรือเป็นเพียงม่านหมอกใสของวิญญาณขันธ์ที่กำลังทำหน้าที่รับรู้สิ่งต่างๆเป็นคราวๆตามเหตุปัจจัยโดยที่ใจไม่จำเป็นต้องเข้าไปกอดรัดมันไว้เพื่อประกาศเป็นเจ้าของเลยแม้แต่เสี้ยววินาทีเดียวเคยสังเกตไหมว่าในสถานที่เดิมท่ามกลางผู้คนหน้าเดิมและเผชิญกับเหตุการณ์รูปแบบเดิมอย่างที่เคยเจอมานับร้อยครั้งแต่ในบางวันโลกใบนั้นกลับดูมืดมนบีบคั้นและเต็มไปด้วยความขุ่นเคืองจนแทบไม่มีที่ให้ออกซิเจนไหลผ่านขณะที่อีกไม่กี่วันถัดมาเมื่อใจได้รับบางสิ่งที่พึงปรารถนาโลกใบเดิมที่แสนน่าเบื่อหลังนั้นกลับพลิกเปลี่ยนกลายเป็นพื้นที่ที่สดใสเบิกบานและเต็มไปด้วยมิตรไมตรีขึ้นมาอย่างน่าประหลาดใจขึ้นมาด้วยอะไรคือสิ่งที่กำลังขยับสับเปลี่ยนโครงสร้างของโลกทั้งใบในพริบตาทั้งที่วัตถุและผู้คนภายนอกไม่ได้เคลื่อนย้ายตำแหน่งเลยแม้แต่องศาเดียวกระบวนการสืบสวนร่องรอยของความทุกข์พาเรามาพบกับโรงงานเนรมิตโลกที่ซ่อนตัวอยู่เงียบๆในส่วนที่ลึกที่สุดของใจโรงงานแห่งนี้ไม่ได้เพียงรับรู้อารมณ์หรือประสบการณ์ที่ผ่านเข้ามาแต่เมื่อใดที่จิตเข้าไปยึดถือสิ่งเหล่านั้นมันจะเริ่มเนรมิตโลกแห่งความเป็นบางอย่างขึ้นมาอย่างแนบเนียนจนพระพุทธศาสนาเรียกกระบวนการนี้ว่าภพคนส่วนใหญ่มักคุ้นเคยกับคำว่าภพในลักษณะของสถานที่ทางกายภาพหลังความตายเช่นแดนนรกสวรรค์หรือการเวียนว่ายไปสู่ภพภูมิต่างๆแต่ในมิติของสภาวธรรมอันลึกซึ้งภพไม่ใช่สถานที่ที่ต้องรอให้ลมหายใจสุดท้ายสิ้นสุดลงจึงจะเดินทางไปถึงหากแต่เป็นภาวะแห่งความเป็นหรือโลกเสมือนจริงที่จิตสร้างขึ้นจากการยึดถือในแต่ละวินาทีกลไกนี้มีความแนบเนียนจนเรามักแยกไม่ออกระหว่างอารมณ์ภพในเวลาที่มีความโกรธผุดขึ้นมาในใจตัวความโกรธนั้นโดยเนื้อแท้เป็นเพียงสภาวะธรรมชาติกลุ่มหนึ่งที่ผุดขึ้นแล้วก็พร้อมจะดับไปเหมือนฟองสบู่ที่ลอยผ่านมาในอากาศอารมณ์เพียงอย่างเดียวยังไม่ใช่ภพทว่าปมขัดแย้งจะเริ่มต้นขึ้นเมื่ออุปทานขยับเข้าไปทำงานเมื่อใจเริ่มยึดถือความโกรธนั้นว่าเป็นเรื่องของเราเป็นความรู้สึกของเราและเป็นสิ่งที่เราต้องปกป้องจิตจะกระโจนเข้าไปฝังตัวอยู่ในฟองสบู่ก้อนนั้นเลยปรับเปลี่ยนสภาวะจากการเห็นความโกรธให้กลายเป็นการสร้างผู้โกรธขึ้นมาสวมรอยในวินาทีที่มีคำว่าฉันคือผู้โกรธหรือฉันกำลังถูกกระทำอย่างไม่ยุติธรรมเกิดขึ้นอย่างหนาแน่นภพอันเป็นโลกของคนโกรธได้ถือกำเนิดขึ้นโดยสมบูรณ์แล้วเมื่อเราเข้าไปอาศัยอยู่ในห้องจำลองของคนโกรธหลังนั้นโลกทั้งใบภายนอกจะถูกตีความและแปลรูปใหม่ทั้งหมดเพื่อให้สอดคล้องกับความเป็นเราในขณะนั้นสายตาที่มองออกไปจะเห็นคำพูดธรรมดาของคนอื่นเป็นคำถากถางเห็นการขยับตัวของสิ่งรอบข้างเป็นเรื่องขวางหูขวางตาและใจจะขยันขุดหาเหตุผลสารพัดมาฉายซ้ำเพื่อปกป้องสถานะของการเป็นผู้ถูกกระทำนั้นไว้ลองพิจารณาดูความเป็นจริงที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวันของเราทีละชั้นเมื่อมีความกลัวผุดขึ้นมาแล้วใจเข้าไปยึดถือจิตจะสถาปนาตัวตนขึ้นเป็นผู้ถูกคุกคามและเนรมิตโลกทั้งใบให้กลายเป็นพื้นที่อันตรายที่พร้อมจะทำร้ายเราได้ตลอดเวลาเมื่อมีความปรารถนาในความรักผุดขึ้นมาแล้วใจเข้าไปคว้าหมับจิตจะสร้างผู้ครอบครองและเนรมิตโลกให้กลายเป็นสิ่งที่เราต้องคอยคุมสัญญากดดันไม่ให้หลุดลอยไปแม้กระทั่งในวันประสบความสำเร็จจิตก็สร้างผู้สำคัญขึ้นมาแบกโลกแห่งความหลงระเริงหรือในวันที่ผิดพลาดล้มเหลวจิตก็สร้างผู้ไร้ค่าขึ้นมานั่งจมเจ่าอยู่ในคุกมืดที่ตนนึกคิดขึ้นมาเองอารมณ์เปรียบเสมือนฟองสบู่ที่ผุดและดับตามธรรมชาติส่วนภพคือการที่จิตยอมตนเข้าไปติดกับดักนั่งอยู่ข้างในฟองสบู่แคบๆเหล่านั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่าสภาวะนี้เองที่นำไปสู่สิ่งที่พระพุทธองค์เรียกว่าชาติหรือการอุบัติขึ้นของความเป็นบางอย่างอย่างเต็มรูปแบบ
เมื่อมีผู้เป็นเจ้าของโลกเสมือนจริงก้อนนั้นความเหนื่อยล้าความบีบคั้นและความทุกข์ทนอันเป็นเนื้อแท้ของผลลัพธ์ย่อมหลีกเลี่ยงไม่ได้สัตว์โลกไม่ได้เหน็ดเหนื่อยเพราะอารมณ์เกิดดับเพราะอารมณ์ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเหมือนลมพัดแต่เรากำลังหมดแรงเพราะเราขยันวิ่งย้ายจากห้องจำลองหลังหนึ่งไปสู่ห้องจำลองอีกหลังหนึ่งตลอดทั้งวันจากความเป็นผู้หงุดหงิดในยามเช้าย้ายไปสู่ความเป็นผู้กระวนกระวายในยามบ่ายและจบลงด้วยความเป็นผู้กังวลก่อนเข้านอนการเวียนว่ายจากความเป็นหนึ่งไปสู่ความเป็นอีกอย่างหนึ่งในแต่ละวันโดยที่ไม่เคยปล่อยให้ใจว่างเว้นจากบทบาทของผู้แสดงเลยแม้แต่วินาทีเดียวนี่คือภาพสะท้อนของวัฏสงสารที่กำลังเกิดขึ้นจริงตรงนี้ซ้ำแล้วซ้ำเล่าในชีวิตประจำวันของเราลองปล่อยให้เรื่องราวรอบตัวนิ่งสงบลงชั่วครู่แล้วกลับมาสังเกตโลกภายในใจในวินาทีนี้ดูเงียบๆในขณะนี้มีสภาวะแบบไหนกำลังฉาบเคลือบใจอยู่บ้างไหมแล้วถ้าเราลองทำหน้าที่เป็นเพียงผู้เฝ้ามองสภาวะนั้นอย่างที่มันเป็นโดยไม่กระโจนเข้าไปสวมรอยเป็นผู้รับบทบาทไม่สร้างผู้เป็นเจ้าของขึ้นมารองรับความรู้สึกนั้นโลกเสมือนจริงที่เคยบีบคั้นใจจะยังสามารถก่อร่างสร้างตัวขึ้นมาผูกมัดเราไว้กับความทุกข์ได้อีกหรือไม่เวลาที่เรามองดูแผนที่โลกเพื่อสืบค้นประวัติศาสตร์อันยาวนานของมนุษยชาติเรามักจะพยายามมองหาจุดเริ่มต้นของสิ่งต่างๆเราตั้งคำถามว่าอารยธรรมแรกของโลกเกิดขึ้นที่ไหนแม่น้ำสายไหนคืออู่ข้าวอู่น้ำโบราณหรือโลกใบนี้ก่อตัวมาจากกลุ่มก้อนก๊าซในห้วงอวกาศตั้งแต่เมื่อกี่พันล้านปีก่อนในทำนองเดียวกันเมื่อเราต้องเผชิญกับมรสุมชีวิตอันแสนสาหัสที่ทำให้นอนน้ำตาไหลกลางดึกเราก็มักจะเผลอตั้งคำถามกับตัวเองว่าความทุกข์ทั้งหมดนี้มันเริ่มต้นมาจากตรงไหนกันแน่มันเริ่มจากการที่เราเลือกงานผิดชะตาชีวิตที่พลิกผันหรือเริ่มตั้งแต่วันที่เราลืมตาดูโลกขึ้นมาในครอบครัวนี้เรามักทึกทักเอาเองว่าวงล้อแห่งความทุกข์หรือสิ่งที่เราเรียกว่าวัฏฏะสงสารการเวียนว่ายตายเกิดอันน่าเหนื่อยล้านี้มีจุดเริ่มต้นทางกายภาพที่ยาวไกลและย้อนหลังไปได้หลายภพหลายชาติแต่ในกล้องขยายธรรมะที่พระพุทธองค์ทรงเผยให้เห็นนั้นจุดเริ่มต้นของวัฏฏะสงสารไม่ได้อยู่ไกลแสนไกลในอดีตการและไม่ได้เริ่มต้นขึ้นในวินาทีที่เราคลอดออกมาจากท้องแม่หากแต่กระนั้นมันกำลังนับหนึ่งใหม่ในทุกๆวินาทีที่ใจของเราเข้าไปยึดมั่นถือมั่นในสิ่งต่างๆลองสังเกตเหตุการณ์ธรรมดาที่เกิดขึ้นในใจเราตอนนี้ดูชั่วครู่เมื่อมีความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาในหัวสมมุติว่าเป็นความคิดกังวลเกี่ยวกับงานในวันพรุ่งนี้ตัวความคิดนั้นโดยตัวมันเองก็เป็นเพียงปรากฏการณ์ตามธรรมชาติที่มาแล้วก็พร้อมจะดับไปเหมือนลมพัดทว่าในเสี้ยววินาทีต่อมาใจเราเกิดอาการกระตุกคว้าเอาอุปทานเข้าไปล้อมรั้วปักป้ายประกาศว่านี่คือความรับผิดชอบของฉันนี่คืออนาคตของฉันหรือฉันต้องไม่ผิดพลาดในพริบตาที่คำว่าฉันและของฉันปรากฏขึ้นอย่างหนาแน่นวงจรของภพก็ถูกเนรมิตขึ้นทันทีเป็นภพของคนที่กำลังแบกโลกแห่งความกังวลเมื่อภพเกิดขึ้นชาติอันหมายถึงการหยั่งลงของตัวตนและการก่อร่างสร้างผู้รับผลร้ายก็เกิดขึ้นตามมาและผลลัพธ์สุดท้ายคือความบีบคั้นชรามรณะและความโศกเศร้าทุรนทุรายอันเป็นเนื้อชิ้นโตของความทุกข์ความจริงอันน่าประหลาดใจคือวัฏฏะสงสารไม่ได้ทำงานตอนเราหลับตาลาโลกแต่ขยันหมุนวนผ่านกระบวนการเกิดและตายของตัวตนในใจเราตลอดทั้งวันลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของการเติมเชื้อเพลิงหากเรามีกงล้อขนาดใหญ่ตัวหนึ่งตั้งอยู่บนแกนหมุนกงล้อนั้นไม่ได้มีความสามารถในการหมุนเคลื่อนไปได้ตลอดกาลมันขยับหมุนไปข้างหน้าได้ก็ต่อเมื่อมีมือข้างหนึ่งคอยเติมเชื้อเพลิงคอยเอื้อมมือไปจับขอบล้อแล้วออกแรงเหวี่ยงแรงสับซ้ำในทุกวินาทียิ่งเราออกแรงเหวี่ยงด้วยความโกรธความโลภหรือความหลงมากเท่าไหร่กงล้อก็ยิ่งหมุนเร็วและเกิดแรงเหวี่ยงที่ทรงพลังจนยากจะหยุดยั้งเรามักบ่นว่ากงล้อแห่งชีวิตนี้ช่างโหดร้ายและเหนื่อยล้าเหลือเกินที่ต้องวิ่งตามมันแต่เรากลับมองไม่เห็นมือของเราที่ยังคงขยันยื่นออกไปจับขอบล้อแล้วออกแรงเหวี่ยงมันต่อผ่านการสร้างตัวฉันขึ้นมารองรับอารมณ์ต่างๆในทุกขณะจิตเราอยากให้กงล้อแห่งความทุกข์หยุดหมุนแต่เราไม่เคยหยุดเติมเชื้อไฟแห่งอุปทานทุกครั้งที่มีเรื่องกระทบใจแล้วเราเผลอตั้งคำถามว่าทำไมเขาต้องทำกับฉันแบบนี้หรือทำไมสิ่งนี้ต้องเกิดขึ้นกับฉัน
วินาทีนั้นเองที่เราได้ส่งแรงเหวี่ยงมหาศาลเพื่อขับเคลื่อนวัฏฏะสงสารให้หมุนต่อไปอีกรอบหนึ่งโดยที่เรานึกไม่ถึงเลยว่าผู้ร้ายตัวจริงที่ผูกเราไว้กับความทุกข์ไม่ใช่คนอื่นไม่ใช่โลกภายนอกแต่คือกระบวนการสร้างตัวตนขึ้นมาแบกรับขันธ์ห้าของใจเราเองลองปล่อยให้ความนึกคิดและเรื่องราวรอบตัวเงียบลงชั่วครู่แล้วสังเกตเข้ามาข้างในใจในขณะนี้ในวินาทีสั้นๆที่ใจไม่มีความพยายามจะปักป้ายเป็นของฉันไม่มีความอยากจะปกป้องตัวตนใดๆเพียงแต่มีการรับรู้สิ่งต่างๆตามที่มันเป็นในเสี้ยววินาทีนั้นวงล้อที่เคยเหวี่ยงหมุนอย่างบ้าคลั่งในใจได้แอบผ่อนกำลังลงบ้างหรือไม่และบางทีความสงบที่แท้จริงอาจไม่ได้อยู่ที่การเดินทางไปถึงปลายทางของโลกภายนอกแต่อยู่ที่การเริ่มเท่าทันมือของตัวเองที่กำลังเหวี่ยงกงล้อแห่งความทุกข์นี้อยู่ทุกๆปัจจุบันขณะเมื่อเราเริ่มเท่าทันมือของตัวเองที่ขยันยื่นออกไปเหวี่ยงกงล้อแห่งความทุกข์ผ่านการสร้างตัวตนขึ้นมาแบกรับสภาวะต่างๆโครงสร้างของวัฏฏะสงสารที่เคยดูลึกลับและยิ่งใหญ่ก็ขยับเข้ามาเผยตัวตนให้เห็นในฐานะกระบวนการภายในจิตใจที่เกิดขึ้นและดับไปตามเหตุปัจจัยในแต่ละวันแต่ในขณะที่เรากำลังดิ้นรนและอ่อนล้ากับการแบกรับสิ่งเหล่านี้มีมนุษย์กลุ่มหนึ่งที่เดินอยู่บนเส้นทางสายเดียวกันเผชิญโลกใบเดียวกันทว่ากลับมีวิถีชีวิตที่ต่างออกไปอย่างสิ้นเชิงเราอาจจะเคยตั้งคำถามด้วยความสงสัยลึกๆว่าพระอริยเจ้าหรือผู้ที่มองเห็นความจริงของชีวิตจนหมดความทุกข์แล้วท่านใช้ชีวิตและมองโลกใบนี้ต่างจากเราอย่างไรเมื่อท่านพ้นไปจากความยึดมั่นถือมั่นแล้วท่านยังคงรับรู้โลกใบนี้เหมือนที่คนธรรมดารับรู้พึงมีอยู่หรือไม่ความเข้าใจผิดประการหนึ่งที่คนส่วนใหญ่มักนึกฝันไปเองคือการคิดว่าเมื่อใครสักคนบรรลุธรรมเป็นพระอริยบุคคลแล้วร่างกายและจิตใจของท่านจะแปรเปลี่ยนไปเป็นสภาวะพิเศษคล้ายก้อนหินหรือหุ่นยนต์ที่ไร้ความรู้สึกท่านจะไม่รับรู้ความร้อนความเย็นไม่อาจจำเรื่องราวในอดีตหรือไม่มีความคิดความอ่านใดๆหลงเหลืออยู่เลยแต่ในความเป็นจริงพระอริยเจ้าชั้นสูงสุดคือพระอรหันต์ยังคงมีขันธ์ห้าทำหน้าที่ของมันอย่างบริบูรณ์ตามธรรมชาติตราบใดที่ท่านยังมีชีวิตอยู่ท่านยังคงมองเห็นรูปทรงและสีสันต่างๆด้วยดวงตายังคงมีความรู้สึกร้อนหนาวเมื่อกระทบสภาพอากาศหรือมีความรู้สึกทางกายเมื่อยามเจ็บไข้ได้ป่วยซึ่งสภาวะเหล่านี้คือเวทนาท่านยังคงมีความจำได้หมายรู้ในชื่อบุคคลและเส้นทางอันเป็นสัญญายังคงคิดคำนวณและมีเจตนาในการจัดสรรสิ่งต่างๆอันเป็นสังขารและระบบประสาทสัมผัสของท่านยังคงทำหน้าที่รับรู้โลกภายนอกผ่านวิญญาณไม่ต่างจากปุถุชนทุกประการความแตกต่างอันเป็นเส้นแบ่งที่งดงามไม่ได้อยู่ที่ระบบการทำงานของขันธ์ห้าหากแต่อยู่ที่การไม่สร้างเจ้าของขึ้นมาสวมรอยในธรรมชาติเหล่านั้นลองนึกภาพตามสัญชาตญาณของความโปร่งโล่งเมื่อเรานั่งอยู่ในบ้านหลังหนึ่งที่มีหน้าต่างเปิดรอบทิศเมื่อมีกระแสลมพัดผ่านเข้ามาทางหน้าต่างบานทิศตะวันออกลมนั้นก็นำพาความเย็นชื้นเข้ามาปะทะผิวกายชั่วครู่แล้วก็พัดผ่านออกไปทางหน้าต่างบานทิศตะวันตกอย่างเป็นธรรมดาตัวบ้านไม่ได้ทำหน้าที่กักขังลมไว้ไม่ได้สร้างกำแพงขึ้นมาบล็อกกระแสลมและไม่ได้ปักป้ายประกาศว่าลมสายนี้เป็นทรัพย์สินของบ้านหลังนี้ลมทำหน้าที่ของลมบ้านทำหน้าที่ของบ้านทุกอย่างดำเนินไปอย่างสอดคล้องและว่างเปล่าจากภาระวิธีการมองขันของพระอริยเจ้าทำงานในลักษณะกับบ้านที่มีหน้าต่างเปิดโล่งหลังนั้นในขณะที่คนธรรมดาอย่างเราเมื่อมีอารมณ์หรือความรู้สึกใดพัดเข้ามาในใจเรามักจะรีบปิดหน้าต่างทุกบานเพื่อกักขังความสุขไว้หรือสร้างกำแพงหนาเพื่อต่อต้านความทุกข์เราขยันสร้างเจ้าของขึ้นมารองรับทุกปรากฏการณ์จนพื้นที่ภายในใจกลายเป็นห้องที่อับทึบและเต็มไปด้วยความตึงเครียดแต่สำหรับพระอรหันต์ท่านมองเห็นร่างกายและความรู้สึกเป็นเพียงกระแสธรรมชาติที่ผ่านมาและผ่านไปมีการทำงานของรูปและนามแต่ไม่มีใครอยู่ข้างหลังเพื่อคอยแบกรับความถูกผิดหรือความเที่ยงแท้ของมันท่านจึงสามารถใช้ชีวิตอยู่กับขันธ์ห้าได้โดยไม่ต้องทนทุกข์กับความเสื่อมสลายของมันแม้แต่น้อยเรามักคิดว่าเป้าหมายของการศึกษาธรรมะคือการพยายามทำลายความคิดหรือความรู้สึกให้หมดไปจากใจแต่ในความเป็นจริง
แก่นแท้ของธรรมะคือการพาเรากลับมามองเห็นว่าสิ่งเหล่านั้นดำเนินไปตามเหตุปัจจัยของมันเองอยู่แล้วความทุกข์ไม่ได้เกิดจากการที่จิตใจมีความคิดหรือความทรงจำผุดขึ้นมาแต่เกิดจากอาการที่ใจเราไม่เคยปล่อยให้มันพัดผ่านไปเหมือนสายลมโดยที่ยังคงเผลอสร้างตัวตนขึ้นมาปะทะและโอบกอดมันไว้จนเหนื่อยล้าไปเองลองสังเกตสภาวะภายในใจในขณะนี้ดูชั่วครู่ปล่อยให้ลมหายใจเข้าและออกทำหน้าที่ของมันอย่างเป็นธรรมชาติมีความรู้สึกหรือมีความคิดใดๆกำลังพัดผ่านเข้ามาในพื้นที่ของใจในวินาทีนี้หรือไม่และหากเราลองทำตัวเป็นเพียงบ้านที่เปิดหน้าต่างโล่งยอมให้สภาวะเหล่านั้นผ่านมาและผ่านไปโดยไม่รีบส่งตัวตนเข้าไปแสดงความเป็นเจ้าของพื้นที่ภายในใจในขณะนี้จะสามารถสัมผัสได้ถึงความโปร่งเบาอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนได้บ้างหรือไม่ลองทอดสายตามองไปรอบๆตัวในห้องที่กำลังนั่งอยู่นี้ชั่วครู่แสงไฟที่ทอแสงสว่างสิ่งของเครื่องใช้ที่จัดวางอยู่บนโต๊ะหรือแม้กระทั่งเสียงแว่วของลมพัดภายนอกหน้าต่างปรากฏการณ์ทั้งหมดของโลกใบนี้ยังคงดำเนินไปตามหน้าที่ของมันอย่างสงบและเรียบง่ายเราได้ร่วมเดินทางสืบค้นแกะรอยคดีความของความทุกข์ผ่านการทำงานของขันธ์ทั้ง5มาทีละชั้นตั้งแต่โครงสร้างภายนอกอย่างรูปกายความรู้สึกสุขทุกข์ความทรงจำในอดีตชุดความคิดปรุงแต่งจนมาถึงตัวตนที่แนบเนียนที่สุดอย่างระบบการรับรู้เมื่อกระบวนการสืบสวนเดินทางมาถึงบรรทัดสุดท้ายความจริงอันน่าประหลาดใจกลับไม่ได้ชี้ไปที่ความผิดพลาดของโลกภายนอกเลยในวินาทีที่จิตใจดวงนี้เริ่มมองเห็นสิ่งทั้งหลายตามความเป็นจริงร่างกายธรรมชาติตัวนี้ก็ทำหน้าที่ของมันไปตามปกติเป็นรูปสักแต่ว่ารูปธรรมที่ต้องมีความเสื่อมสลายไปตามกาลเวลาความรู้สึกสุขหรือทุกข์ที่กระเพื่อมขึ้นลงก็กลายเป็นเพียงสภาวะธรรมชาติเป็นเวทนาสักแต่ว่าเวทนาที่มาเพื่อมอบประสบการณ์แล้วก็ดับไปภาพจำบาดแผลในวันวานกลายเป็นเพียงข้อมูลเก่าในสมองเป็นสัญญาสักแต่ว่าสัญญาที่ผุดขึ้นตามเหตุปัจจัยโดยไม่มีอดีตของใครซ่อนอยู่ข้างในชุดความคิดและกรอบเหตุผลกลายเป็นเพียงการก่อตัวชั่วคราวเป็นสังขารสักแต่ว่าสังขารที่ปรุงขึ้นแล้วก็จางหายและแม้กระทั่งระบบธาตุรู้ทางประสาทสัมผัสก็เป็นเพียงแผ่นฟิล์มใสเป็นวิญญาณสักแต่ว่าวิญญาณที่รับรู้สิ่งต่างๆเป็นคราวๆโดยไม่มีสิ่งใดตั้งมั่นถาวรเมื่อทุกอย่างถูกมองเห็นอย่างตรงไปตรงมาเช่นนี้ความเงียบสงบอย่างน่าประหลาดใจจะเริ่มก่อตัวขึ้นในใจพระพุทธองค์ทรงสรุปความจริงข้อนี้ไว้ด้วยถ้อยคำที่สั้นกระชับทว่าสั่นสะเทือนความยึดมั่นของสัตว์โลกโดยย่ออุปาทานขันธ์5เป็นทุกข์คำสอนนี้ไม่ได้เป็นเพียงประโยคอธิบายธรรมะในตำราแต่คือบทเสลยขั้นสุดท้ายที่เปิดเผยเงื่อนงำทั้งหมดว่าสิ่งที่ผูกมัดสัตว์โลกไว้กับกงล้อแห่งวัฏฏะสงสารอันแสนเหนื่อยล้านี้ไม่ใช่ความโหดร้ายของโลกภายนอกไม่ใช่พฤติกรรมของคนอื่นและไม่ใช่เหตุการณ์เลวร้ายที่เราควบคุมไม่ได้เลยแต่คือกลไกซ่อนเร้นภายในใจที่คอยกระโจนเข้าไปยึดถือขันธ์ทั้ง5เหล่านี้แล้วปักป้ายประกาศด้วยความหลงผิดว่านี่คือเรานี่เป็นของเราหรือนี่คือตัวตนของเราลองนึกภาพตามความรู้สึกในวินาทีที่มือทั้งสองข้างซึ่งเคยออกแรงแบกท่อนไม้ใหญ่มาตลอดชีวิตค่อยๆ คลายนิ้วออกทีละข้อท่อนไม้นั้นตกลงสู่พื้นดินตามธรรมชาติของมันไม่ได้หายไปไหนแต่อาการหนักอึ่นและบีบคั้นที่เคยแล่นพล่านไปทั่วร่างกายกลับอันตรธานหายไปในพริบตาเราไม่ได้เดินทางไปถึงดินแดนใหม่ที่ห่างไกลแต่เรากำลังยืนอยู่บนพื้นดินใบเดิมด้วยความโปร่งเบาและเป็นอิสระอย่างที่ไม่เคยสัมผัสมาก่อนเมื่อสิ่งที่เราเคยเรียกว่าตัวเรามาตลอดชีวิตล้วนแต่เป็นกระแสธรรมชาติของรูปและนามที่เกิดขึ้นตั้งอยู่และดับไปตามเหตุปัจจัยคำถามสำคัญที่อยากฝากไว้ให้หัวใจดวงนี้ได้ลองกลับไปใคร่ครวญดูเงียบๆคือแล้วสิ่งใดกันแน่ที่เรากำลังพยายามเหน็ดเหนื่อยปกป้องและวิ่งวุ่นแบกรับมันมาตลอดชีวิตบางทีเมื่อใจเริ่มเท่าทันอาการหยิบจับของตัวเองและยอมปล่อยให้ขันธ์ทั้ง5กลับไปเป็นเพียงธรรมชาติที่ว่างเปล่าจากความเป็นเจ้าของวินาทีนั้นเองที่เรื่องราวอันสับสนวุ่นวายในใจจะค่อยๆ คลี่คลายลงและนั่นอาจเป็นช่วงเวลาที่ความเข้าใจในชีวิต
ได้ค่อยๆมืดมาสว่างไปอย่างแท้จริง